ครับพี่น้องลองร้อยความเสียหายจากมาขึ้นครับก็2 ดวงนี่มาขึ้นขาดทั้ง2 ดวงครับนี่ครับตรงเบสป้าไม้นะครับผมนี่ครับผลงานมาขึ้นครับเดี๋ยวผ้าอยู่เขาครับสวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าวันที่9 กุมภาพันธ์ 2564ครับตอนนี้ฝนกำลังตกเลยครับพี่น้องฝนตกแห้งครับผมให้โดยรอบมาเบิ้งครับพี่น้องนี่แหละครับห้ำดอกบกม่วงครับบกม่วงกำลังออกดอกครับกับเฝ้ากล้วยครับครับพี่น้องตกแห้งครับด้วยครับนะครับชื่อว่าน้ำโฮงครับเราบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับนี่แหละครับตอนเช้าครับตอนนี้ก็กำลังเห็ดเทียงหน้าอยู่ครับผมก็เสียหายไป2 ดวงครับขาดไปดวงหนึ่งครับโอ้ตกแห้งครับผมนอนกับว่าได้หรอครับผมขึ้นไปนอนเมื่อขึ้นครับนี่ครับเปียกไปเมื่อครับผมติ่นกับหัวครับนี่ครับมาเป่า4 ตัวเนี่ยครับเป่ากล้วย4 ตัวครับผมครับผมพายุยังบลูนะครับพี่น้องแต่ว่าโอ้ตกแห้งครับขึ้นถ้ำดอกบกม่วงครับผมตอนนี้ครับผมครับผมกับวันนี้กับมารายงานสภาพอากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับคุณครับกำลังตกอยู่ครับตอนนี้ครับมืดไปหมดเลยครับตอนมืดตุ่มเลยครับนี่แหละครับก็ยุ่งสีแล้วพี่น้องอยู่ตรงหน้าไปแล้วครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อจังใดกะฟังว่าตีมันกะตีตกมัดตัวประเทศนะครับเนาะอันนี้ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับตำบลสีเจียวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมคลิปนี้มื้อนี้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ